เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูติกใหม่ของโอเมก้าที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับจริงๆต้องบอกว่าก็ไม่เชิงเป็นบูติกใหม่ซะทีเดียวนะครับเป็นบูติกเดิมนี่แหละแต่ว่ามีการรีโนเวทให้ดูหรูหราดูลักชัวรี่มากขึ้นนะครับซึ่งบูติกตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดหลายๆอย่างที่มันดูน่าสนใจขึ้นแล้วก็ดูสบายๆชิลๆมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนด้วยที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับจะเป็นอะไรเนี่ยตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ด้านในของบูติกโอเมก้าแล้วนะครับก็สังเกตดูนะครับว่าบูติกใหม่เนี่ยค่อนข้างจะดูกว้างขวางนะครับคือผมยังจำภาพบูติกเก่าได้เลยนะครับที่จะมีแบบความแบบเป็นตู้ๆเยอะๆนะครับแล้วก็มีไฟเหลืองๆนะครับเป็นบูติกแนวคลาสสิกอ่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะครับแล้วก็สังเกตดูอย่างหนึ่งนะเขาจะมีการจัดสเปซโดยที่เน้นไปที่โซนที่นั่งนะครับโซนนั่งคุยโซน VIP อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พวกตู้โชว์ของโอเมก้าเนี่ยก็จะลดปริมาณความแน่นๆของนาฬิกาลงอ่ะแล้วก็จะโชว์แต่ตัวที่แบบรุ่นที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็รุ่นทั้งหลายเนี่ยก็จะขึ้นผนังไปแบบนี้แล้วก็จะมีแต่ตัวที่แบบเอามาโชว์นิดโชว์หน่อยอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับตู้นึงก็2-3เรือน3-4เรือนคือรู้สึกว่ามันกระจายมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้โซนที่สามารถเอานาฬิกามาเซอร์วิสเบื้องต้นนะครับเปลี่ยนทานเช็คนั่นเช็คนี่เขาก็จะทำให้ดูตรงหน้าช็อปตรงกลางบูติกแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเซอร์วิสที่มีมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีนาฬิกาโชว์ตามตู้ตามอะไรทั่วๆไปละซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่อยากมาเนี่ยก็สามารถมาได้ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีชั้นจีนะก็มีการรีโนเวทใหม่มาสักพักหนึ่งละนะครับก็มาเลือกซื้อมาเลือกดูนาฬิกากันได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมคงไม่ได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูบูติกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้จะพามาดูนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่คนเนี่ยเฝ้ารอกันมานานมากแล้วก็อยากให้ผมรีวิวสุดๆเลยนะครับนั่นคือตัวนาฬิกา Omega Speedmaster First Omega in Space นั่นเองนะครับในรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับพร้อมกับสายเหล็กแล้วก็หน้าตาดูดีสุดๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเคนะครับตอนนี้นาฬิกาตัว Omega Speedmaster First Omega in Space รุ่นใหม่มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับก็ต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าตอนที่นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาครั้งแรกในหลายๆปีก่อนนะครับผมเนี่ยก็มีการมาซื้อที่ Omega Boutique ไปเรียบร้อยแล้วเรือนหนึ่งด้วยนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมชื่นชอบซีรีส์นี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นไซส์ที่มันค่อนข้างจะเล็กลงมากกว่าตัว Moonwatch ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่า Moonwatch ปกติเนี่ยมันจะ42มิลใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น40มิลจริงๆต้องเรียกว่า39.7นะครับก็คือเกือบ40มิลนี่แหละซึ่งมันก็เล็กลงใส่ง่ายขึ้นแล้วก็ด้วยสตอรี่ของมันเนี่ยที่มันมีความยูนิคพอๆกับตัว Moonwatch เลยนะครับก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในเรือนที่แบบผมชอบอยู่แล้วอะแล้วก็ในวันที่ผมรู้ข่าวนะว่า Omega เนี่ยเขาจะมีการทำ Speedmaster First Omega in Space รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยผมค่อนข้างจะแบบเซอร์ไพรส์มากนะเพราะตอนแรกก็ไม่คิดว่า Omega จะมีการหยิบเอารุ่นนี้มาปัดฝุ่นเอามาทำอะไรใหม่นะครับเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยมีขายอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เรียกว่า discontinue ไปแบบเงียบๆนะครับไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากนักแล้วก็ตัวก่อนเนี่ยจะเป็นแบบ number edition ด้วยนะครับจะมีการรันเลขนะแต่ว่าไม่ได้เป็น limited ที่แบบระบุจำนวนชัดเจนซึ่งพอมันกลับมาในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงหลายๆอย่างที่ผมเนี่ยต้องบอกว่าคือเฝ้ารออยากให้เป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่รอบแรกแล้วอะแล้วโอเมก้าก็เหมือนกับว่ารู้ว่าผมอยากได้อะไรนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงมาได้ถูกจุดมากๆเลยซึ่งวันนี้เราจะมาลงดีเทลกันนะครับว่าเรือนนี้มันมีอะไรที่ดีขึ้นแล้วก็น่าซื้อบ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นอันดับแรกเนี่ยผมขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้แบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับคือเรื่องราวของนาฬิกา First Omega in Space เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี1962นะคือเป็นปีที่ทางคุณวอเตอร์ชีรานะครับเป็นนักบินอวกาศของ NASA นะครับเขามีการออกไปทำภารกิจนอกโลกนะซึ่งตอนที่ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีการเอานาฬิกาติดตัวไปด้วยเรือนหนึ่งโดยที่เขาก็ไม่ได้บอกกล่าวใครเป็นพิเศษนะครับไม่ได้แบบมีงาน Official แถลงข่าวใดๆว่าจะส่งนาฬิกาเรือนไหนไปซึ่งนาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยก็คือ Omega Speedmaster CK2998 นั่นเองนะครับเป็นนาฬิกาส่วนตัวของคุณซีรานั่นเองซึ่งเขาก็ใส่เรือนนั้นเนี่ยออกไปทำภารกิจในอวกาศนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอเขามีการกลับมาที่โลกนาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยมันก็ถูกขนานนามว่าเป็นโอเมก้าเรือนแรกที่เข้าไปสู่อวกาศนั่นเองนะครับก็เลยเรียกว่าเป็น First Omega in Space ก่อนที่จะมี Moonwatch เสียอีกซึ่งนี่ก็เป็นสตอรี่คร่าวๆของการกำเนิดของ First Omega in Space หรือว่านาฬิกาเรือนแรกของ Omega ที่ออกสู่อวกาศนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าโมเดลเนี่ยเขาก็มีการเอามาทำใหม่อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ re-edition ครั้งที่2ซึ่งก็มีการปรับปรุงรายละเอียด
ให้มันดีขึ้นมากกว่าตัวแรกเนี่ยพอสมควรเลยซึ่งจุดแรกเลยที่ผมค่อนข้างจะชอบมากนะแล้วผมก็ไม่คิดว่าโอเมก้าจะมาไม้นี้นะครับก็คือการที่เขาใช้กระจกที่ถ้าเกิดเรามองผ่านๆเนี่ยเพื่อนๆจะคิดว่ากระจกทรงมันคือแบบเหมือนฮัสเซไลท์หรือว่าเหมือนอะคริลิกสมัยก่อนเลยนะครับเพราะว่าทรงเขามันจะมีความโดมแล้วก็มีความโค้งมากๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปดูตัวกระจกแซฟไฟร์ของตัว Moonwatch นะกระจกแซฟไฟร์เนี่ยมันจะมีคาแรคเตอร์อย่างหนึ่งก็คือขอบเนี่ยมันจะมีความแบบตัดเหลี่ยมค่อนข้างจะชัดมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมันก็จะมีคาแรคเตอร์ที่โค้งมากๆซึ่งมันทำให้คนเนี่ยต้องเลือกนะครับว่าเราอยากได้แบบแนวคลาสสิกแนวย้อนยุคก็ต้องไปไฮไลท์นะครับเพราะว่ากระจกก็จะดูโค้งดูมีความวินเทจมากกว่าแต่ถ้าเกิดอยากได้การใช้งานระยะยาวเนี่ยก็ต้องมาแซฟไฟร์แต่ว่าแซฟไฟร์เนี่ยมันก็จะได้ลุคที่มีความตัดมากกว่านะครับดูคมๆดูอาจจะแบบไม่ได้อารมณ์เหมือนกับนาฬิกาสมัยก่อนเท่าไหร่แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยทางโอเมก้าเขาเลือกใช้เทคนิคในการทำให้กระจกแซฟไฟร์เนี่ยมันมีทรงโดมโค้งเหมือนกับไฮไลท์เลยนะครับแล้วก็เวลาเรามองด้านข้างเนี่ยจะเห็นความเบี้ยวความดิสตอร์ชันของกระจกที่มันได้กลิ่นอายของนาฬิกาสมัยก่อนที่แบบมันเป็นไฮไลท์จริงๆแต่ว่าเราได้ความทนทานของแซฟไฟร์มาด้วยซึ่งเนี่ยผมว่าคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่ทำให้หลายๆคนเห็นแล้วแบบโอ้โหมันแบบคือโดนใจขึ้นมาทันทีนะครับได้ทั้งความวินเทจได้ทั้งความย้อนยุคแล้วก็ได้ทั้งความทนทาน 2 in 1เลยผสมผสานอยู่ในกระจกแบบเดียวกันซึ่งอันเนี้ยแค่อย่างแรกเนี่ยผมว่าหลายๆคนตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากละนะครับส่วนอย่างที่2ที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของมาร์กเกอร์นะคือถ้าเป็นตัวก่อนนะครับที่เป็น First Omega in Space เนี่ยเขาจะใช้มาร์กเกอร์ที่เป็นลูมสีขาวๆนะครับก็คือเป็นลูมสีมาตรฐานเลยสีสแตนดาร์ดแล้วก็เวลามองเนี่ยมันก็จะดูมีความโมเดิร์นดูมีความทันสมัยมีความแบบเป็นนาฬิกาในยุคปัจจุบันแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยเขาจะมีการเลือกสีที่แบบเป็นสีไลท์โอเลเดียมสีแบบเบจสีที่แบบเหมือนกับเป็นลูมที่มันเกิดพาทิน่าเก่าๆหมดอายุไปแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อในเนี่ยมันคือลูมที่แบบเป็นลูมรุ่นใหม่แล้วนะมันสามารถเข้าที่มืดแล้วก็เรืองแสงขึ้นมาได้อลังการมากๆแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็มีการทำเฉดให้มันดูเหมือนเก่าเนียนเป็นของเก่าอะไรประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองนาฬิกานะสัมผัสแรกเลยนะเราจะรู้สึกได้ว่านาฬิกาเนี่ยมันดูมีความเป็นเอจจิ้งนะครับดูมีอายุดูเป็นนาฬิกาที่มาจากยุคเก่าแล้วก็ดูเหมือนแบบรูมมันหมดอายุแล้วอะไรแบบเนี้ยคือฟีลลิ่งมันดูวินเทจมากลุคมันได้แบบเป็นนาฬิกาจากยุคเก่ามากๆดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรูมที่เราไม่ต้องใช้เวลาในการปั้นอะไรให้มันดูเก่าไม่ต้องใส่ให้แบบมันผ่านการเวลานะครับลุคมันมาเก่าลุคมันมาวินเทจตั้งแต่ day 1เลยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแบบค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่าคนที่มีนาฬิกาเรือนเนี่ยในรุ่นแรกณปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ารูมเขาก็จะมาสีนี้กันหมดแล้วนะครับดังนั้นพอโอเมก้าทำรุ่นใหม่ออกมาแล้วก็ล้อธีมรูมเป็นสีแบบนี้ด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมให้แบบมันดูน่าเก็บน่าสะสมมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับแล้วก็จุดต่อมาเนี่ยก็คือตัวโลโก้อันนี้จุดเด่นเลยจะเป็นโลโก้ตัวโอเมก้าที่เป็นตัววินเทจตัวย้อนยุคเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลโก้โอเมก้ามันจะเป็นแบบสมัยใหม่ละนะครับจะดูโมเดิร์นมากขึ้นอันนี้ก็ใช้ยุคเก่าเลยนะครับคำว่าโอเมก้าก็มาแนวเก่าๆคือฟอนต์ทุกอย่างเนี่ยคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมจากนาฬิกาในอดีตมาทั้งหมดนะครับโดยภาพรวมของตัวหน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าทำให้หลายๆคนที่กำลังเล็งๆอยู่ในรุ่นก่อนนะครับแล้วแบบยังติดนั่นติดนี่ผมเชื่อว่าเรือนนี้เนี่ยจะทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแบบมากๆเลยนะครับอันนี้แค่เรื่องหน้าปัดนะผมว่าก็ค่อนข้างจะกินขาดแล้วส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นการพัฒนามาจากตัวก่อนนะครับก็คือเรื่องของตัวเครื่องนั่นเองคือตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยใช้เป็น3861แล้วนะครับอย่าง First Omega in Space ตัวก่อนเนี่ยจะเป็น1861ก็คือจะเป็นเครื่องตัวเก่าที่อยู่ใน Moonwatch อยู่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะใช้เครื่องระดับเดียวกับ Moonwatch ตัวใหม่เลยที่ก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับสำรองพลังงานได้มากขึ้นแล้วก็มีการผ่านมาตรฐาน Master Chronometer ด้วยเรื่องความเที่ยงตรงนี้ก็คือเดินตรงมากๆนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนว่ายังเป็น Manual Winding อยู่นะไม่ได้เป็นออโต้นะครับก็ต้องหมุนขึ้นลานไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับระบบโครโนกราฟอะไรอันนี้ปกตินะครับไม่ได้ต้องพูดถึงอะไรเยอะอยู่ละเพราะว่าคนใช้งาน Omega Speed Master เนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องโครโนกราฟกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเคลียร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องสีหน้าปัดนะคือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่ดูรุ่นนี้เปิดตัวบนเว็บไซต์มันจะมีความแบบเป็นสีน้ำเงินนิดนึงนะครับคือเวลาผมดูรูปนะผมก็จะแบบตกลงเขาทำมาเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีดำกันแน่เนี่ยเพราะว่ารูปมันดูมีความไปโทนเย็นๆนิดนึงนะครับถึงแม้ว่ามันจะติดเทาๆแต่ว่ามันก็จะเป็นเทาโทนเย็นๆซึ่งจากที่เราดูนะครับคือผมก็ลองส่องกับไฟธรรมชาติหลากหลายมุมแล้วนะครับผมได้ข้อสรุปมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆว่าเรือนนี้โดยพื้นฐานนะมันคือสีดำประมาณนึงเลยนะครับคือเรียกว่าสีดำได้อย่างเต็มปากแหละแต่ว่ามันก็จะมีความซันเบิร์สที่หน้าปัดด้านในด้วยซึ่งเวลามันซันเบิร์สเนี่ยแน่นอนนะครับว่าโทนสีดำเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นเป็นสีเทาๆใช่ไหมครับแต่ว่าความเทาของหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยมันเป็นเทาโทนเย็นๆที่มันอมแบบน้ำเงินเทาๆนิดเดียวนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นหน้าปัดน้ำเงินหรือเปล่านะครับคือมันก็มีการหลอกตาเป็นน้ำเงินได้บ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยมาตรฐานเนี่ยเพื่อนๆลองมองไกลๆระยะปกติอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้เห็นความซันเบิร์สมันมากมันก็
ดูเป็นนาฬิกาสีดำนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเทาๆมาแจมนิดนึงเทาๆเย็นๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสีหน้าปัดนะครับที่โอเคมันอาจจะมีการเปลี่ยนเฉดได้ตามแสงที่มันตกกระทบนะครับแต่ก็มันก็เป็นทางดำนั่นแหละนะครับไม่ได้แบบเป็นน้ำเงินชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะจะมีเหลือบๆมานิดหน่อยเท่านั้นในบางมุมนะครับส่วนต่อมานะครับที่เรือนนี้มันดูน่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องทรงเคสนะคือทรงเคสของเรือนนี้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่แตกต่างกับตัว Moonwatch มากๆนะครับเพราะว่าทรงเนี่ยจะมาแบบตัดตรงๆแล้วก็มีการขัดเงาเป็นระนาบแบบเรียบๆมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็น Moonwatch เนี่ยมันจะมีการเล่นส่วนโค้งส่วนเว้าที่ดูเยอะมากกว่านี้นะครับดูมีดีเทลมากกว่านี้เยอะเลยอันนี้จะมาเรียบๆหน่อยแล้วก็มากับสายที่เป็น flat bracelet ด้วยนะครับคือจะเป็นสายแบบเรียบๆบางๆซึ่งผมว่าใส่ง่ายมากนะคือผมชอบมากกว่าสายของตัว Moonwatch ด้วยนะครับเพราะว่ามันแบบมีความเพรียวดีแล้วก็ด้านหลังมันเรียบคือถ้าเกิดเป็น Moonwatch เนี่ยมันก็จะมีความโค้งๆเป็นเม็ดๆใช่ไหมครับแต่ละข้อเนี่ยมันจะโค้งเหมือนกันเลยแล้วก็เวลามันอยู่บนข้อมือเรามันจะมีส่วนมุมที่อาจจะจิกแขนเราได้นิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาแนวแบบเรียบๆวางลงไปราบๆดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ข้อด้านนอกเนี่ยจะเป็นการขัดเงามาซึ่งก็อาจจะมีความดึงดูดรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันสวยนะครับยังไงผมว่าไม่ค่อยซีเรียสอยู่ละมันจะเกิดก็เกิดไปนะครับแลกกับความสวยงามที่มันได้มาเพราะว่าสายแบบนี้มันเป็นสายที่ผมว่าเข้ากับ Speed Master มากๆเลยนะได้ทั้งลุคความหรูหราได้ทั้งลุคความวินเทจนะครับแล้วก็ใส่สบายด้วยอันนี้สุดยอดมากๆเหมือนกันนะครับส่วนฝาหลังผมขอปิดบาร์โค้ดนิดนึงนะก็จะมีรูปโลโก้เป็นม้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเขียนว่าเป็น The First Omega in Space ชัดเจนซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เปิดโชว์เครื่องอะไรมานะครับแล้วก็จะไม่มีการรันนัมเบอร์เหมือนกับ First Omega in Space รุ่นแรกที่ออกมาก่อนหน้านี้ละนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันดีขึ้นก็คือเรื่องความหนานะเพื่อนๆเพราะว่าตัว First Omega in Space ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยความหนามัน14มิลนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมันเหลือประมาณ13มิลกลางๆเท่านั้นก็คือลดลงประมาณครึ่งมิลซึ่งก็น่าจะทำให้คนที่เคยมีปัญหากับความหนาของ First Omega in Space ในรุ่นก่อนเนี่ยใส่เรือนนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟิตติ้งบนข้อมือนะก็น่าจะดีขึ้นประมาณนึงส่วนบัคเกิลก็มาสวยงามแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีระบบตรงนี้นะครับสามารถบีบแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยนะสามารถปรับได้แบบ micro adjustment ซึ่งดีมากนะอันนี้เวลาใส่ใช้งานไปแล้วแบบมันเหงื่อออกมันร้อนๆก็ปรับให้มันขยายขึ้นได้นะครับเวิร์กมากๆเลยตัวนี้อยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหไซซิ่งนี่แบบมันเข้ากับคนข้อมือเล็กได้ดีมากๆนะครับข้อมือของผมเนี่ยจริงๆผมใส่ Moonwatch ก็จริงๆก็พอใส่ได้นะแต่ว่าต้องเป็นสายเหล็กนะครับสายเหล็กก็จะใส่ได้แบบสบายๆเลยแต่ว่าพอมาใส่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดูเล็กลงไปอีกแล้วก็สามารถใส่ได้ดีขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวสายเนี่ยข้อแต่ละข้อมันเล็กนะครับมันก็รัดกับข้อมือได้ดีนะแล้วก็เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็จะไม่เห็นตัวเคสที่มันดูมีความกินพื้นที่อะไรมากเท่ากับตัว Moonwatch แล้วนะครับด้วยไซส์ที่มันเล็กลงประมาณ2มิลเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แบบดูสมส่วนกับข้อมือชาวเอเชียได้ดีนะแล้วก็กลิ่นอายเนี่ยแน่นอนว่าได้ฟีลลิ่งความวินเทจมากกว่าตัว Moonwatch เยอะเลยนะครับอันนี้คือแบบดูแล้วแบบดูยังไงก็เหมือนเป็นนาฬิกาจากยุคก่อนแล้วก็ลูมเฟดเป็นนาฬิกาเก็บมานานแต่ว่าคุณภาพการผลิตทุกอย่างนะครับเวลามาจับเวลามันมองใกล้ๆดูของจริงเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้เลยว่านี่คือการผลิตแบบสมัยใหม่แล้วนะครับเรียกว่าได้ทั้งฟีลลิ่งความเก่านะครับแล้วก็ได้ทั้งคุณภาพการผลิตที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันซึ่งแบบผสมผสานกันได้ลงตัวมากนะแล้วก็เรื่องความหนา13มิลกว่าเนี่ยเอาจริงๆผมว่ามันก็ดีขึ้นประมาณนึงนะครับคืออย่างรุ่นก่อนเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันจะมีความปูดที่ฝาหลังนิดนึงทำให้เวลาใส่ผมจะรู้สึกว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันยกขึ้นประมาณนึงคือมันจะแบบเลยอยู่บนข้อมือเยอะแต่ว่าตัวนี้สังเกตดูว่าฝาหลังค่อนข้างจะแนบข้อมือผมมากนะครับแล้วก็จะไปยกจริงๆเนี่ยที่ตัวกระจกที่มันเป็นซับไฟร์นูนๆโดมๆขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้แบบรู้สึกว่านาฬิกามันลอยขึ้นมาจากข้อมือเลยมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็จะยกแค่กระจกดังนั้นผมว่าการสวมใส่ดีขึ้นกว่าตัวเก่าอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับคือเรียกว่าตัวเก่าเคยมีช่องโหว่อะไรที่ผมแบบอาจจะติดนั่นติดนี่นะครับตัวนี้ออกมาอุดได้หมดเลยนะครับแล้วก็แก้ไขให้แบบมันครบทุกอย่างเลยเหมือนอ่านใจผมได้เลยว่าผมอยากได้อะไรนะครับแล้วก็ทำให้หมดแก้ให้หมดเลยนะครับออกมาเป็นรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆอย่างเรือนนี้นั่นเองนะครับส่วนราคาเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 291,000 บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาสั่งจองได้แล้วที่บูติกของโอเมก้านะครับที่วันนี้ผมมาถ่ายนะครับก็อยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะเป็นบูติกใหม่เลยนะครับทำมาสวยงามอลังการมากๆก็เริ่มสั่งจองกันได้แล้วนะครับได้ข่าวว่าคิวเริ่มรันแล้วนะครับคือแบบคนสนใจกันเยอะจริงๆเพราะว่าคนก็น่าจะเล็งๆตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับตัวที่เป็น First Omega in Space ละตัวเนี้ยคิวรันอย่างไวเลยนะครับยังไงก็รีบมาดูตัวจริงกันได้นะครับตัวจริงสวยมากนะแล้วก็มาลองขึ้นข้อกันได้ที่บูติกของโอเมก้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ